สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้มาชวนทำเมนูสุดง่ายและอร่อยมากๆเลยนะคะกับเมนูไข่ผักกาดขาวคลีโตสูตรเร่งการเผาผลาญนะคะยกกำลังสองกันเลยค่ะเราไปเริ่มวิธีทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเราจะใช้ผักกาดขาวนะคะแล้วแกะออกมาอย่างนี้นะคะล้างให้สะอาดนะคะย้ำนะคะหลังจากนั้นค่ะเรามาหั่นนะคะบางๆในลักษณะอย่างนี้นะคะซอยกันไปเลยจ้าหลังจากนั้นเรามาซอยพริกกันนะคะเพื่อเร่งการเผาผลาญซึ่งเราจะใช้พริกชี้ฟ้าแดงนะคะหั่นไปลักษณะอย่างนี้เลยนะคะหลังจากนั้นค่ะให้เรามาตอกไข่ค่ะจำนวน4ฟองนะคะตอกเลยนะคะแล้วนะคะใช้ตะเกียบนะคะคนไข่ให้เข้ากันค่ะหลังจากนั้นเราจะใช้น้ำมันนะคะซึ่งเราจะใช้น้ำมันมะกอกลงไปค่ะในกระทะเทไข่ลงไปค่ะขยี้ไข่ให้พอแตกอย่างนี้นะคะแล้วตักไข่ส่วนนี้ออกมาพักทิ้งไว้ค่ะหลังจากนั้นเราใส่กระทะใบเดิมนี่แหละค่ะเราใส่น้ำมันมะกอกลงไปอีกแล้วค่ะตามด้วยกระเทียมสับนะคะประมาณ1ช้อนโต๊ะแล้วก็พริกที่หั่นไว้ค่ะหลังจากนั้นค่ะใส่นะคะในส่วนของผักกาดขาวลงไปค่ะผัดให้ผักสลดนะคะผัดสักครู่นะคะแล้วใส่นะคะน้ำมันหอยคีโตลงไปค่ะตามด้วยผงปรุงรสคีโตนิดนึงนะคะผัดให้เข้ากันค่ะแล้วเราอาจจะเติมน้ำซุปในขั้นตอนนี้อีกนิดนึงนะคะหลังจากนั้นค่ะเราใส่ไข่ลงไปเลยนะคะไข่ที่เราพักไว้นะคะใส่ลงไปเลยนะคะและตามด้วยนะคะต้นหอมซอยหั่นไว้นะคะนี่ค่ะเราก็จะได้ผัดไข่นะคะผักกาดขาวคลีโตแบบง่ายๆเร่งการเผาผลาญกันแล้วค่ะแค่นี้เราจะได้เมนูแสนง่ายและประหยัดนะคะอร่อยมากด้วยนะคะเดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวกันก่อนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขในการลดน้ำหนักเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ